เหมียวถามคุณหน่อยเหนื่อยจนแทบหมดใจเลยไหมที่พยายามไปต่อแต่รู้สึกเหมือนมีดที่ไม่ได้รับคมมันอ่อนลงทุกทีการฝึกขัดเกลาจิตวิญญาณหรือที่เรียกกันว่า sharpen the saw คือการให้คุณพักเพื่อเติมพลังเติมความสงบเติมความสุขในใจเหมือนได้รับมีดของตัวเองใหม่ให้คมกริบพร้อมลุยต่อไม่ใช่แค่การพักแบบชาร์จแบตง่ายๆนะแต่คือการดูแลใจให้กลับมาแข็งแรงแบบจริงคือการทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสมดุล ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ อ่านหนังสือดีๆ ฟังเพลงที่ชอบ หรือแม้แต่การใช้เวลาครอบครัว ถ้าคุณไม่หยุดพักวันหนึ่งคุณจะรู้สึกเหมือนถูกกินเรียบโดยความเครียด เหมือนไม่มีแรงวิ่งต่อเหมือนที่เคยไหม เหมียวอยากให้คุณลองให้เวลากับตัวเองสักนิด ฝึกขัดเกลาจิตวิญญาณแล้วจะรู้สึกว่าคุณพร้อมจะลุยอะไรใหม่ๆ ด้วยใจที่สดชื่นและคมกริบขึ้นจริงนะ